กรรมการผู้สนับสนุนรองผู้บริหารของช่อง3และการตนานะคะขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะลำดับแรกขอเรียนเชิญคุณสุรินทร์ กิติยาพงษ์พันธ์รองกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี4ช่อง3ค่ะคุณปฏิกร สันเศษประธานบริหารฝ่ายธุรกิจโทรทัศน์บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดค่ะคุณปิยรัตน์ กัญจาลึกกรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนาเอเวอรูชั่นจำกัดค่ะเรียกคุณยาดาสาธิตมาร์เก็ตติ้งไดเรคเตอร์เมเบลีนนิวยอร์กค่ะขอเรียนเชิญ